โอ้โหมาแล้วครับเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โอ้โหทำไมหล่ออย่างเงี้ยโอ้ยพี่ชายโอ้ยยิ้มครับโอ้โหหล่อจริงๆเลยครับผมนี่มองทางเห็นไหมครับเนี่ยโอ้ยหล่ออ๋อหล่อทั้งคู่อากาศบ้านเราหนาวขึ้นมาเลยนะจุนอ้าวพี่สายใส่หมวกสิหล่อตายจริงๆยุโอ้โหเท่มากเลยอ่ะโอ้ถอดแว่นแล้วคุณพายุไม่ลงโอ้โหหล่อจริงๆอ่ะหล่อจริงๆอ่ะหล่อยุไหนใส่แว่นอีกทีหน่อยยุ